ำไมมนุษย์ถึงดื่มนมกันมากมายเช่นนี้และในบรรดาน้ำนมจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายทำไมเราจึงชื่นชอบนมแค่บางชนิดนมเป็นสิ่งแรกที่เราดื่มและต้องขอขอบคุณการพัฒนาการผลิตผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมที่หลากหลายมันจึงมีรูปแบบนานาประการเพื่อการบริโภคและความเป็นอยู่ที่ดีของเราหน้าที่หลักของนมคือเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ของเด็กแรกเกิดอันที่จริงเนื่องจากมันมีสารอาหารทุกอย่างที่จำเป็นต่อพัฒนาการและการเติบโตโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและเกลือแร่และน้ำนมจึงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เด็กทารกต้องบริโภคในช่วง6เดือนแรกของชีวิตส่วนประกอบที่โดดเด่นของน้ำนมอาจแตกต่างกันไปขึ้นกับปัจจัยเช่นสายพันธุ์การบริโภคและสถานที่ยกตัวอย่างเช่นเรนเดียร์จากอาร์กติกเซอร์เคิลผลิตนมที่ให้พลังงานสูงที่มีไขมันอยู่ประมาณ 20% หรือประมาณ5เท่าของน้ำนมมนุษย์หรือนมวัวเพื่อช่วยให้ลูกๆของมันมีชีวิตรอดจากสภาพภูมิอากาศที่หนาวจัดแล้วนมถูกผลิตขึ้นมาได้อย่างไรในกระบวนการสร้างน้ำนมที่มีแต่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นเซลล์จำเพาะที่หลั่งน้ำนมที่เรียกว่าแมมโมไซต์เรียงตัวเป็นชั้นเดียวรอบๆอัลวีโอไลที่มีลักษณะคล้ายลูกแพรเซลล์เหล่านี้ดูดซับหน่วยโครงสร้างทั้งหมดของน้ำนมจากนั้นก็สังเคราะห์หยดน้ำมันเล็กๆบนโครงสร้างที่เรียกว่า endoplasmic reticulum แบบผิวเรียบหยดน้ำมันเหล่านั้นรวมตัวกันและรวมกับโมเลกุลอื่นๆและจากนั้นก็ถูกขับออกมาและกักเก็บไว้ในช่องว่างระหว่างเซลล์ในที่สุดต่อมน้ำนมก็จะหลั่งน้ำนมออกมาผ่านหน้าอกและเต้านมหรือผ่านท่อที่อยู่ตรงท้องในกรณีที่พบเห็นได้ยากอย่างตุ่นปากเป็ดแม้ว่ากระบวนการนี้โดยทั่วไปแล้วจะมีอยู่แต่ในสัตว์ตัวเมียในบางสายพันธุ์อย่างเช่นค้างคาวดายักษ์แพะหรือแม้แต่แมวตัวผู้ก็สามารถหลั่งน้ำนมได้ที่ดื่มนมทั่วโลกบริโภคผลิตภัณฑ์จากนมควายแพะแกะอูฐจามรีม้าหรือวัวสายพันธุ์เกือบทั้งหมดนี้เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเพาะ4ส่วนที่ให้นมในปริมาณมากจากทั้งหมดนี้วัวเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดและให้น้ำนมที่แยกเป็นทั้งครีมและน้ำได้ง่ายและมีปริมาณไขมันใกล้เคียงกับนมของมนุษย์ตามธรรมชาติของมันแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลั่งน้ำนมทันทีทุกเมื่อที่ลูกของมันต้องการบริโภคแต่ด้วยความต้องการของผู้บริโภคผู้หิวโหยโรงงานผลิตนมได้พัฒนาวิธีการเพื่อยกระดับการผลิตเพิ่มอายุการเก็บรักษาและทำให้ผลิตภัณฑ์นมมีความหลากหลายในการแปรรูปนมเครื่องปั่นเหวี่ยงปั่นน้ำนมด้วยความเร็วสูงปั่นให้ไขมันที่หนาแน่นน้อยกว่าแยกตัวและลอยขึ้นมาจากของเหลวหลังจากที่ถูกตักออกไขมันดังกล่าวที่เรียกว่าไขมันเนยสามารถถูกใช้ในผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมได้เช่นเนยครีมและเนยแข็งหรือมันอาจถูกนำกลับมาเติมลงไปใหม่ในของเหลวในอัตราส่วนต่างๆเพื่อให้ได้นมที่มีปริมาณไขมันต่างๆนมไขมันเต็มส่วนที่บางครั้งถูกเรียกว่านมครบส่วนมีไขมันเนยเพิ่มอีก 3.25% เมื่อเทียบกับนมไขมันต่ำหรือนมพร่องมันเนยที่มีไขมัน 1-2% และหางนมหรือนมขาดมันเนยที่มีไขมันน้อยกว่าครึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะหยุดยั้งการแยกตัวของไขมันออกจากน้ำหรือครีมส่วนผสมถูกผ่านกระบวนการ homogenization ที่ถูกอัดความดันโดยใช้พลังงานสูงก่อนที่จะถูกนำไปวางจำหน่ายมันยังถูกฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเพื่อลดระดับของจุลชีพซึ่งเป็นมาตรฐานบังคับของรัฐที่กลุ่มผู้ชื่นชอบน้ำนมดิบอ้างว่าอาจลดคุณค่าทางอาหารของนมลงได้การเสียของนมเกิดขึ้นจากจุลินทรีย์ซึ่งบริโภคและสลายสารอาหารในนมกระบวนการนั้นก่อให้ไขมันเนยจับตัวกันทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่หน้าตาไม่ชวนมองและผลกระทบที่คาดไม่ถึงจากการบริโภคของจุลชีพก็คือสารประกอบที่มีกลิ่นและรสชาติแย่แต่มีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นอีกอย่างหนึ่งน้ำนมดิบอาจมีจุลชีพที่เป็นสาเหตุก่อเชื้อของโรคร้ายต่างๆฉะนั้นเพื่อที่จะฆ่าจุลชีพเหล่านั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และคงความสดใหม่ของนมให้ยาวนานขึ้นเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า pasteurization กรรมวิธีหนึ่งของขั้นตอนนี้เกี่ยวข้องกับการผ่านนมด้วยความร้อนสูงถึงประมาณ30วินาทีอีกกรรมวิธีหนึ่งคือการฆ่าเชื้อแบบ UHT หรือ Ultra Pasteurization ซึ่งผ่านนมที่อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างมากโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีนม UHT สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานกว่าซึ่งนานถึง12เดือนโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเมื่อเทียบกับนม Pasteurize ที่เก็บได้2สัปดาห์ในตู้เย็นนั่นเป็นเพราะอุณหภูมิที่สูงกว่าของกรรมวิธี UHT ฆ่าจุลชีพได้มากกว่าทว่ากรรมวิธีที่ใช้อุณหภูมิสูงอาจส่งผลกระทบอย่างมากต่อคุณสมบัติของคุณค่าทางอาหารและรสชาติของนมแต่สุดท้ายแล้วทางเลือกนั้นก็ตกอยู่ที่ความนิยมของผู้บริโภคและความสะดวกสบายโชคดีที่เรามีทางเลือกมากมายในอุตสาหกรรมที่ผลิตผลิตภัณฑ์นมได้มากกว่า
840 ล้านตันต่อปี คุณเคยรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่ สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่ง นับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อ และทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆ เช่นนี้ คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ